เอามะขามพันพื้นเมืองนะพ่อเนาะพันพื้นเมืองอันนี้ต่อไม่นานแล้วเนาะอันเนี้ยเชื่อมกันจนติดแล้วนี่ค่ะให้เขาช่วยหากินนะคะได้หนึ่งขาแล้วอันนั้นรอต้นโตอันนี้ก็จะต่อขาอีกตัดกิ่งออกเฉือนเนื้อเข้าไปค่ะมีไม่คมเหรอนี่ค่ะเอามะขามอันนี้คือพันธุ์ยักษ์ใหญ่นะคะเราก็ปลูกไว้แล้วเราก็จะเอาพวกขามมาปลูกคู่ไว้ค่ะนี่ค่ะอันนี้เป็นมะขามพันธุ์พื้นเมืองที่หากินเก่งนะคะเราก็มาปลูกคู่ยักษ์ใหญ่มะขามยักษ์ใหญ่ค่ะจะให้เขาเชื่อมต่อกันอย่างนี้ค่ะหาอาหารช่วยกันค่ะต่อแข้งต่อขาได้ผลค่ะตอนนี้ต้นเล็กรอโตขึ้นมานี่ก็ออกดอกทั้งลูกทั้งดอกค่ะลูกก็ลูกดอกก็ดอกแต่ปีนี้ไม่ดอกเท่าไหร่นะคะแต่ก็พอได้กินค่ะต้นใหญ่เนาะอยากเข้าไปนะคะอยากให้เข้าเนื้อเอาเปลือกออกไม่เหมือนหม่องอ่อนขอให้เห็นเนื้อมันเหมือนตอนนี้นะ ค่ะเอาเปลือกออกค่ะเพื่อจะได้มัดมะขามเมืองที่เราปลูกเตรียมไว้เพื่อให้ช่วยหากินนะคะอันนี้ก็ตัดกิ่งค่ะสูงเกินนะคะตัดกิ่งลงมาค่ะตัดกิ่งจะได้เก็บง่ายเนาะปลูกไว้3ต้นเนาะเหลือ2ต้นค่ะนี่ค่ะพอดอกเอื้องปลูกไว้ด้วยดอกเอื้องก็งามอ่ะมองไม่ค่อยเห็นปีนี้ลูกจะห่างแต่ก็มีดอกค่ะมีลูกแล้วก็มีดอกอีกเฉือนให้รัดเข้าได้ค่ะเมื่อก่อนตอนต้นเล็กๆเอาเชือกฟางค่ะเชือกฟางขี้แล้วก็มัดให้แน่นนะแล้วเขาก็เป็นเนื้อเดียวกันแต่อันนี้ต้นใหญ่แต่ก็เพิ่มถ้ายอดอ่อนนะยำก็อร่อยนะคะฮะอ๋ออันนี้ก็เชื่อมต้นนี้ก็เชื่อมแล้วนะคะนี่ค่ะเหมือนตอนนั้นนะไปทำน้อยแข็งให้เราปัด
านี้พันธุ์